สบายดีพ่อพี่น้องบุษภูสุขคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาปุกซาแนลอีกเช่นเคยทุกคนมื้อนี้ก็สิตีเขาอยู่แล้วทุกคนบ่แล้วยักเถื่อ2เถื่อตีเด้อเด้ฝนมันตกทุกคนเพิ่นก็เลยอยากตีเขาออกก่อนปลาพวกที่มันฝนมันยังตกนะก็มีแต่เกี่ยวแล้วก็ปลาไว้ให้มันแห้งทุกคนมันบ่แดดพอดีเบิ่ง ใช้ยาสองเหรียญไฟเอาไป เอากับ2แต่ว่า ใช้สองเดียว อันน่ะอย่า2มึงอย่านี่ นี่ใช้กี่เหรียญ อันนี้อยู่ข้างล่างนะมันก็มีแต่ตกไม่ได้เอาจากเธอจากคนที่ตกออกที่ตกหอนเบื่อใดอีกทุกคนตัดเข่าไว้บักได้มันทั้งตัดทั้งเกี่ยวว่าได้เอาจากเธอนี่แต่ดีกับชิพนจากสิได้จากสอบยังบ่ทันหูชิบได้บ่จาก40สอบทุกคนไปเพื่อน ใช้ได้จิโต้งเขาโต้งน้ำดู ค่อยตรงเองก็ได้นะอย่ากับฉันตรงเขานะไปไก่ที่หานยังนะกูบ่กินม้าดอกแต่ว่าเฮ็ดโดดมี2ตัวก็จะกินมันเมื่อแต่ว่าสิเตมันจะนั้นมันก็เฮ็ดบอดขึ้นนะบอดแล้วบอดอีกอยู่กินมันถูกกันกับผ่านอยู่ผู้ต้นนั่งกับปนันเดือดอาบโตเห็นนะแถวฟาดมาเห็ดดูเลยเอาเขาตักอยู่ร้านเน็บโอ้ยอีต้นมากับปนันตายแล้วมากูตายเนี่ยปืนกับลากลั่นกูมาจักเนี่ยกี่เห็ดโพสผ้ากับมันพัดข้อพัดญาติเนี่ยกับปนันเขาต้องแตกหน้าเนาะนิ่งแล้วไม่บ่ตายกูมาสับเฮ็ดมันหลุดหนาอย่าเนียงนะมาเลยเด้อว่ามันอย่างไรในจะพอเลยต้องทำโอ้ทีเรามันเจ็บถ้าเติมมันค่อยแต่ว่าไอ้เพลงตัดนะเดี๋ยวนอนอยู่บ้านจะห้องแม่กระกะอย่างเงี้ยกันหมูห่วยผงลงเลยมันเติมดูบ้านนี่เดินเฉยกูใครยังสอบอ่ะไม่ตาบ่เก่า12สิบไปส่วนทเวิร์ด137บ่150ไปรอบแรกใน60เนาะนี่ในเบื่อ60ไปปูแม่บอลผู้จะสิทางเขาได้ลูกบอลเขาเอียนะแม่นแล้วบอลทางเขาพันคือพันใบอีกิ่งสาวเก่าบักซีบ่อีกิ่งกับอีติบดูกิ่งมันมาชมไหนเด็ดกิ่งผู้สาวบักซีมากกันบักซีมากแต่น้อยพอเมาโอเฮเฮ้ยเงียบต้องใส่เมาโอเฮไปนอนอยู่ครัวสอไปแม่ครัวไผเด็ดพี่บ้าว่ามาเนาะตอนมาท่านเอาครัวอะไรอีกิ่งดูพี่แดดนอนอยู่ครัวสองเฮโตเพิ่นมากมันเฮ็ดจะได้ซะมากเบิดเบิดหนองบ่ได้เสี่ยวหนองนะสี
แล้วทุกคนเหนื่อยดิคนขึ้นรถก่อนนี่สุดข่อยนะเนี่ยจะได้กะได้40 สอบทุกคนสอบหน่อยแห้งกันดิมันก็จะดึงที่ไหนจะไหนมันหักแห้งสิหักแห้งไปดึงมัน ไอ้กูยงเขา นี่ เฮ้ยขอล้างเขาด้วยนะ เอาหลังเขาโดดหน่อยๆนึงจับคนละสอบโลด พวกกินกูหันยืนหันเอารถแท็กเอารถไอ้ที่นอกไอ้ดูคาดบ้านจะคาดแท็กเลย เนี่ยแต่ธนัดไพมันที่จะได้กระเหตุ มันก็เช้าก่อน โอ้ย กระโปรงออก นี่พาเขา ว่ายุบกับเท้ามันหักนะ พ่อหมอ งับเข้าไปเติมเลยหนาเลยกะทีแรกนาปีก็พอ บ่กันเนี่ย มันหนีบแล้วเมื่อกี้นี่หนีบตีนกูนี่สูง แล้วพ่อใหม่ไม่ต้องตื่นน้องตีนตีนนะ แล้วออกเอาหาออกข้าง ตกกระชักเนาะเอาเดี๋ยวสิตกเด้อ ดูได้มาขอจำไปทีละนะเขาจะขามันเขาได้ไว้เอาน้ำเขาผู้ที่โน้ตพลาดไปดีแต่กันเอาไปดิ สิ่งไรอยู่ เนาะ ๆเอาน้ำออกไปก่อน เอาน้ำออกไปก่อนเดี๋ยวไปมาใหม่ไม่แอบเลย ได้บ่ ถอยออกมาซื้อๆโดด เนาะใส่ให้ ยังล่ะ ทางเขาจะแอบกระโดดจะได้คุณพึ่งกัน มันจำให้ยวงเขา พอแล้วประจำดอกแค่นี้นะ เอามาโดดมานักมันยังดอกเขาเท่านี้ เลี่ยนไปทางนั้นได้บ่เอาใส่กันเอาไปให้ทางโอ้ยเดี๋ยวจะเกิดถึงดูหมอสาม โอ้ตัวมาจ้าบอกแล้วเนาะนั่นเดียวจะได้ว่ามาจ้าบอกแล้วมาจ้าตีเดียวเอาไปตัวแม่ไปโอ้หามโอ้ไปก่อนดูค่อย หวยจะข้าวไรหวยอันนั้น
หันไปไหนเนี่ยไม่กลัว ไว้เกิดมากผมไม่เย็นเลยไว้ตอนนี้นี่ตัวไอ้เก็บมาตั้งแต่ตัวเป็นไม่กลัว ว่าเด็กแล้วนี่ปนเจ้าอีสึก ซึ่งใส่ ไปบอก โอ้ยลูกไปตูนนี่เด้ ไปบอกตาย ได้ดีเด้อไม่ง่ายไม่ได้หน่อย ไอ้อีไหน อีสึกบอก อี อยู่ ไหน ได้ อี อี สิ สึก มันมันใช่อยู่บ่ ทำหน้าแล้วดูกันน้องพวกนี้มันเห็ดเบียบดูคือยังไง งานบะ นี่เบียร์เก่งเหรอเอามันมา พวกขั้วนี่แหละพวกร้ายยัง เอามันมาตักเขา เฮ้ยเหี้ย แนวเห็ด ไม่ลงมาได้เนาะ เขาทับใจครับไม่ได้ เอาคุณทำยุรุมบางงานทำเอาน้ำสู้เกิน เห็ดเป็นน้ำหนึ่งมันหยาบชูเนาะ ไม่รู้ว่า เนาะยังได้โดนจากยู่ของไม่ไทยเดี๋ยวเป็นหยังล่ะโอ้โหแล้วสอบแค่30 โลนี่กสินัก เติมมา น้าก็กันโยกที่นี่เลยด้วยคนเขาได้เลยอยู่ก็ได้เลยเนาะมันมาวิ่งคุณรับปล่อยไปโซ่เอาจ้ะนี่มันสื่อสอบหน่อยนะมันก็สื่อสอบใหญ่ด้วย พอดีแต่เขาก็จะเต็มตาอก จากเขาหน่อยคือเขาได้ เว้ยแต่กีฬาเนาะ โอ้ยจ้างก็บ่เห็น ใช่นะ ขนาดว่าที่จ้างตัดเขายังวันนี้ดีแล้วเลยนี่ สายสู แล้ว ง เราไปอยู่ใส่สัก เพื่อนนอนมันขึ้นมาโอบละ มันต้องก็นอนหรอ ก็ไอ้ทีจะนอนนะ สายสูงได้ ก็ สิ ปั่น เว้นอ่ะพี่หนาพี่ตาขยัน แล้ว สายไหนจักโล นอกจากพี่ตาไปใช้โอ้ยเห็นผัวงาม 32 ได้ทานที่เราอีกทีทานที่สอง กูเราเหมือนโมมีพิษ 33 โลเมื่อเท่านี้บ่ได้นักได้ยัง เราโมมีพิษ ไป 32กูเรา